ว้าวอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้เราด้วยนะคะครับเราอยู่ที่ร้านซานตาเฟ่ เราอยู่ที่ซานตาเฟ่นะคะนี่นะคะเมนูหลายอย่างเลยมาดูของจริงกับโฆษณากันนะคะสปาเกตตี้แฮมข้าวโพดครีมซอสนะคะตัวนี้นะคะน่ากินกว่าในเมนูอีกค่ะราคาพิเศษแค่49 บาทค่ะเป็นเมนูโปรดของพี่พีคเลยนะคะพี่พีคชอบกินสปาเกตตี้มากค่ะม้วนอร่อยที่สุดเลยครับเยี่ยมเลยเสิร์ฟกันใหม่ๆมีควันออกมาแบบนี้กินกันอร่อยเลยค่ะเมนูคุโรบุตะพอกช็อปและไส้กรอกคุโรบุตะนะคะน่ากินสุดๆเลยค่ะมีเฟรนช์ฟรายกับน้ำจิ้มซอสอร่อยค่ะของจริงสวยกว่าโฆษณาอีกค่ะสเต็กปลาดอลลี่ย่างหอมๆเสิร์ฟกับซอสขาวกินคู่กับขนมปังและสับปะรดอร่อยมากที่สุดเลยค่ะดูดีทั้งในของจริงและโฆษณาเลยค่ะราคา89 บาทสเต็กไก่ซอสแจ่วว้าวมากค่ะบีบมะนาวลงบนสเต็กปลาแจ๋วไปเลยค่ะพี่พีคกับพี่คุณอร่อยกันมากเลยค่ะสเต็กก็ใกล้จะหมดจานเด็กๆกินกันแบบอร่อยที่สุดเลยค่ะไว้เราจะพามากินของอร่อยกันอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้พวกเราพีคแพทพาเพลินสวัสดีค่ะบ๊ายบาย